สวัสดีค่ะ เดี๋ยวป้าเขียดพาไปดูพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่ว่าระหว่างไปก็จะนั่งรถไฟใต้ดินไปก็จะถ่ายให้ดูนะคะว่ารถไฟใต้ดินของนอร์เวย์เนี่ยจะเป็นยังไงในระหว่างก่อนจะถึงรถไฟใต้ดินป้าก็นั่งรถเมล์รถบัสค่ะไปก่อนส่งป้ายเพราะว่ารถไฟใต้ดินเนี่ยมันจะไม่มีตรงหน้าบ้านก็เลยต้องไปขึ้นอีก2 สถานีหลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าวิธีการซื้อตั๋วแล้วก็วิธีการขึ้นรถไฟใต้ดินของนอร์เวย์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวประมาณนาทีเนี่ยก็จะถึงแล้วการซื้อตั๋วของที่นี่ก็จะอาจจะซื้อที่สถานีรถก็ได้ซื้อที่จากมือถือก็ซื้อได้นะคะคือโหลดแอปไปแล้วก็ซื้อผ่านมือถือของเราได้หลายทางค่ะก็เนี่ยเดี๋ยวลงแล้วนะคะก็จะไปที่รถไฟใต้ดินกำลังเดินไปนะเดินไปที่รถไฟใต้ดินนะคะไปซื้อตั๋วก่อนเพื่อจะหน้าตาป้ายรถป้ายก็เป็นนี้นี่คือสถานีของรถไฟใต้ดินนะคะทางเข้าแล้วก็ให้ เดินเข้าไปแล้วกำลังเดินลงไปช่องที่จะซื้อตั๋วแต่ว่าป้าซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วแต่ให้ดูตู้ซื้อตั๋วเฉยๆนะป้ามีตั๋วเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือว่าตู้ซื้อตั๋วนะคะอันนี้ก็จะเป็นเอกบาลคือเอกบาลอันนี้ก็คือสถานีบอกไปซ้ายไปขวาไปไหนแล้วก็นี่ก็คือจะมีแผนที่บอกใช่ไหมคะว่าคุณจะไปไหนสถานีชื่ออะไรจะบอกเรียบร้อยเลยเส้นทางกี่นาทีถึงอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวเดินลงไปนี่เป็นอุโมงค์ลงไปนะเป็นใต้ดินนะคะกำลังเดินไปเพื่อขึ้นรถไฟใต้ดินเพื่อจะไปพิพิธภัณฑ์ที่เป็นรูปปั้นของคนอิริยาบถต่างๆนี่คือที่สแตมป์ถ้าใครมีตั๋วแบบสแตมป์ก็มาสแตมป์ตรงนี้นะคะสแตมป์ตรงนี้เลยใครมีการซื้อแต่ว่าผ่านมือถือผ่านแอปก็ไม่ต้องสแตมป์ก็เป็นการเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเดินให้ดูรางรถก่อนนะรอรถสาย2กำลังมาเราจะไปรถเดี๋ยวเช็คสายก่อนว่าไปไหนบางครั้งจำไม่ได้ไงมันมีหลายสายน่ะต้องเช็คนิดนึงอะค่ะป้าไม่ค่อยใช้รถไฟใต้ดินเท่าไหร่ก็จำไม่ได้ว่าเดี๋ยวเข้าไปเช็คแป๊บนึงนะสายหนึ่งมาจูสตูนะนี่ค่ะเช็คสายว่าจะไปก็มีสาย1 3 4 2ไปได้หมดแสดงว่าป้าขึ้นสายไหนก็ได้เห็นไหมรถไฟฝั่งนู้นกำลังวิ่งอยู่เห็นปะ
รถจอดคือฝั่งตรงข้ามนะกำลังจอดให้คนขึ้นอยู่เดี๋ยวดูเสาใกล้กันฝั่งนู้นรถกำลังวิ่งอยู่จอดฐานนี้ให้คนขึ้นคนลงฝั่งนู้นชันชลาฝั่งนู้นอ่ะมันก็เหมือนรถไฟใต้ดินของบ้านเรานั่นแหละก็แบบเดียวกันเลยเพียงแต่ระบบการซื้อตั๋วมันจะต่างกันตรงที่ว่าเราที่นี่ที่นอร์เวย์ก็จะไม่มีคือซื้อผ่านมือถือใช่ไหมอย่างที่ป้าบอกก็ซื้อเสร็จมันก็จะหักบัญชีเราไปเรียบร้อยเลยแล้วก็ส่งบิลมาทางอีเมลเลยหรือไม่ถ้าคุณใช้ซื้อระบบตั๋วเดือนก็คือไม่ต้องโชว์เลยเพราะว่าตั๋วเดือนมันก็คือคุณจ่ายรายเดือนอยู่แล้วปกติแต่มันก็จะมีตั๋วเที่ยวเดียวตั๋วรายวันตั๋วรายสัปดาห์ตั๋วรายเดือนอย่างที่บอกก็แล้วแต่ว่าคุณจะซื้อประเภทไหนนะคะรถไฟฝั่งนู้นเคลื่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีมาตลอด2 นาที 3 นาทีในช่วงเวลาเร่งด่วนอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีมาบ่อยๆแต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดนะคะวันเสาร์ตอนเย็นๆอย่างเงี้ยก็จะใช้เวลาในการรอนิดนึงก็อาจจะครึ่งชั่วโมง40 นาทีอะไรพวกนี้ก็รอนานนิดนึงในวันหยุดมาแล้วสายหนึ่งที่เราจะนั่งเนี่ยมาแล้วกำลังมาเดี๋ยวป้าจะขึ้นสายนี้นะคะมาจอดแล้วนี่คือรถไฟใต้ดินของนอร์เวย์ลมพัดหนาวเห็นใช่ไหมคะอ้าวไปเลยเดี๋ยวไปขึ้นรถก่อนกดประตูเข้าไปเราจะไปยืนตรงนี้จะได้ไม่ก็จะประมาณนี้นะคะมันมีที่นั่งใช่ไหมคะมีที่นั่งมีที่ยืนโหนบ้านเรานั่นแหละค่ะที่นั่งก็จะเป็นลักษณะนี้ที่นั่งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมีที่ยืนป้ายืนเอาเพราะว่าเดี๋ยวคนขึ้นมาเยอะจะถ่ายลำบากจะไปรบกวนเขาก็ใช้วิธีการรถเคลื่อนตัวออกไปละก็จะวิ่งนี่ดูป้ายสถานีบนรถเขาจะบอกว่าคุณจะไปไหนสถานีอะไรใช้เวลาอันนี้ไม่บอกเวลาแต่ว่าในข้อ information มันจะมีบอกแต่ก็จะบอกสายรถสีต่างๆเหมือนกันแหละบ้านเรานะมีสีแดงสีส้มสีม่วงสีเขียวสีฟ้าบอกเส้นทางมันใช้ระบบเดียวกันเนาะบ้านเราใส่แบ่งเป็นสีมันจะง่ายในการจำก็จะรู้ว่าไปสายไหนไปบรรจบที่ไหนไปขึ้นที่ไหนนี่กับรถกำลังวิ่งอยู่นะก็จอดป้ายถัดไปละเห็นไหมดูฝั่งโน้นเอาเนี่ยมันกำลังเทียบชั้นชลาข้าไปจอดฝั่งจอดป้ายถัดไปละการไปพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยใช้เวลาประมาณ15 นาทีคิดว่านะถึงพิพิธภัณฑ์ที่เราจะไปเนี่ยค่ะก็ยินเสียงประตูปิดพูดภาษาเราเป็นประตูปิดเคลื่อนตัวไปสถานีต่อไปก็เนี่ยค่ะระบบขนส่งนอร์เวย์เดี๋ยวป้าจะถ่ายขากลับเราจะนั่งรถบัสกันจะให้ดูวิธีการขึ้นรถบัสแล้วก็วิธีการซื้อตั๋วในการนั่งรถบัสเป็นแบบไหนนะคะแล้วคือไปถ่ายพิพิธภัณฑ์ให้ดูก่อนแล้วก็จะนั่งรถบัสขากลับเดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบายจากออสโลนอร์เวย์ค่ะบ๊ายบาย